วาร์ปมาแล้วนะครับวันนี้เราจะมาตีนเมืองจันทร์กันนะฮะตอนนี้อยู่ที่โบสถ์พระแม่มารีอานะฮะสวยงามมากครับเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับผมนี่คือขนมในตำนานนะครับขนมควยลิงต้องออกเสียงชัดๆครับควยลิง